ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีหญิงสาว3 คนเป็นพี่น้องกันคนโตชื่อสะอาดคนกลางชื่อสะอิ่งและคนเล็กชื่อสะอางทั้ง3มีหน้าตาสะสวยผิวพรรณขาวนวลรูปร่างสะโอษสะองเป็นที่หมายตาหมายใจของหนุ่มๆในหมู่บ้านเป็นอย่างมากทว่าพ่อกับแม่ของทั้ง3สาวนั้นก็คอยจับตาดูหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบลูกสาวของพวกเขาอยู่เสมอหากชายคนไหนมีท่าทางเหลาะแหละไม่เอาการเอางานทั้งสองก็จะกีดกันให้ชายหนุ่มคนนั้นยอมล่าถอยไปแต่โดยดีเมื่อสะอาดเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัวก็มีหลานชายของกำนันมาชอบพอทั้งสองคบหากันโดยอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ไม่นานนักก็มีการตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวแล้วสามีของสะอาดก็ได้บรรจุเข้าทำงานกับทางการทำให้ทั้งสองต้องย้ายถิ่นฐานตามหน้าที่การงานไปอยู่ที่จังหวัดอื่นตอนนี้ก็เหลือแค่สะอิ่งกับสะอาง2 สีพี่น้องที่ยังอยู่กับพ่อแม่ไม่นานนักก็มีชายหนุ่มต่างถิ่นคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวสารในตลาดมาชอบพอสะอิ่งเขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาดีหล่อเหลาผิวพรรณสะอาดสะอ้านแม้จะเป็นลูกจ้างร้านขายของก็ตามด้วยท่าทีขยันขันแข็งและหน้าตาที่หล่อเหลาเมื่อเขามาชอบพอสะอิ่งพ่อกับแม่ก็เลยไม่มีใครขัดข้องแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงลูกจ้างก็ตามแต่เขาก็ทำงานเก่งและเก็บเงินเก่งด้วยทั้งสองจึงคิดว่าหากแต่งงานกันไปลูกสาวของตนคงจะไม่ลำบากเป็นแน่สุดท้ายก็ยอมยกลูกสาวให้แต่งงานกับนายเติมลูกจ้างร้านขายข้าวสารคนนั้นฝ่ายสะอางลูกสาวคนเล็กก็ไปชอบพอกับหนุ่มต่างถิ่นคนหนึ่งที่รูปร่างสูงใหญ่ทว่าผิวคล้ำดำดูไม่หล่อเหลาเขาเป็นหนุ่มรับจ้างให้กับเฒ่าแก่คนหนึ่งในตลาดด้วยหน้าตาที่ไม่หล่อเหลาก็ทำให้พ่อกับแม่ของสะอางไม่ชอบใจเขานักทว่าเจ้าหนุ่มชื่อนาฏคนนี้ทำงานเก่งเป็นที่สุดและขยันรวมถึงเป็นคนรู้จักกินรู้จักใช้เข้าขั้นตระหนี่เลยทีเดียวเมื่อเขามาแสดงตัวว่าชื่นชอบสะอางพร้อมทั้งบอกกับพ่อแม่ของเธอว่าเขาเก็บเงินได้มากแล้วแม้เขาจะเป็นลูกกำพร้าแต่ด้วยที่เขาเป็นคนขยันทำงานและเก็บเงินเก็บทองไว้มากพอสมควรเขายืนยันว่าสะอางจะไม่ลำบากอย่างแน่นอนเมื่อพ่อแม่ของสะอางเห็นอย่างนั้นก็เลยยอมให้ทั้งสองคบหากันและต่อมาไม่นานทั้งสองก็แต่งงานกันโดยงานแต่งงานนั้นก็จัดขึ้นอย่างสมหน้าสมตาสะอางต่างกับสะอิ่งลูกสาวคนกลางที่ไม่ได้จัดการงานแต่งใหญ่โตอะไรเพราะพ่อกับแม่ของเธอชอบลูกเขยคนกลางมากที่เขาเป็นคนหน้าตาดีและขยันขันแข็งเป็นอันว่าทั้ง3สาวคนสวยของหมู่บ้านก็ได้แต่งงานแต่งการกันไปเป็นที่เรียบร้อยทั้ง3คนและอดไม่ได้ที่ทั้ง3จะถูกนำมาเปรียบเทียบกันเสมอว่าครอบครัวของใครจะได้ดิบได้ดีมากกว่ากันแต่ทั้ง3สาวก็รักใคร่กันดีไม่ได้สนใจถ้อยคำของชาวบ้านที่ชอบนำเรื่องพี่น้องของพวกนางไปเปรียบเทียบกันเสมอต่อมาไม่นานนายต่อสามีของสะอิ่งก็แสดงความเห็นแก่ตัวออกมาเพราะเงินทองที่เขาหาได้จากการเป็นลูกจ้างของเฒ่าแก่ร้านขายข้าวสารนั้นเขาจะเก็บเอาไว้เองทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ภายนอกทุกคนต่างก็ชื่นชมที่เขาขยันขันแข็งทำงานเก่งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาไม่เคยให้เงินสะอิ่งเลยสักบาทและสะอิ่งเองก็ไม่เคยบอกใครเพราะไม่อยากเอาเรื่องภายในครอบครัวไปบอกให้คนนอกรู้เข้าทำนองไม่สาวไส้ให้กากินแม้แต่กับพี่น้องร่วมท้องอย่างสะอาดและสะอางก็ไม่รู้เรื่องนี้ดังนั้นทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงพี่น้องของสะอิ่งจึงยังมองนายเติมด้วยความชื่นชมต่อไปจนกระทั่งต่อมาสะอิ่งก็มีลูกชาย2 คนความอดทนที่นางเคยมีจึงค่อยๆหมดลงเพราะแม้จะมีลูกด้วยกันแล้วนายเติมก็ยังไม่เคยให้เงินเธอใช้เขาจะยอมจ่ายเงินเฉพาะค่าใช้จ่ายของลูกเท่านั้นในขณะที่เขยรูปดำขี้เหร่อย่างนายนาฏสามีของสะอางนั้นดูแลลูกเมียเป็นอย่างดีให้กินอยู่อย่างสบาย
โดยที่เขาทำงานหาเงินเพียงคนเดียวส่วนพี่สาวคนโตอย่างสะอาดแม้สามีจะมีเงินเดือนไม่มากแต่ก็ยังพอหารายได้เสริมจากการขายของเล็กๆน้อยๆที่บ้านพักของทางการได้จนเมื่อสะอิ่งเห็นว่าหากยอมอดอยากอย่างนี้ต่อไปลูกทั้งสองก็คงจะแย่ไปด้วยสุดท้ายสะอิ่งจึงหาทางทำมาค้าขายด้วยการนำความรู้ที่แม่เคยสอนทำขนมมาเป็นช่องทางเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตนเองและลูกสะอิ่งไปออกปากขอยืมเงินน้องสาวเอามาทำทุนเพื่อทำขนมขายและยังได้หาซื้อไม้คานกับสาแหรกและกระจาดหาบขนมมาด้วยเมื่อได้ของทุกอย่างครบครันสะอิ่งก็เริ่มทำขนมหวานแล้วหาบขายในหมู่บ้านผู้คนในหมู่บ้านที่เห็นสะอิ่งหาบขนมขายต่างพากันชื่นชมว่านางเป็นคนขยันรู้จักช่วยสามีทำมาหากินและพากันพูดว่าแบบนี้คงจะมีเงินเก็บมากมายเป็นแน่แท้เข้าทำนองผัวหาบเมียคลอนคือช่วยกันทำมาหากินทั้งผัวทั้งเมียแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในเติมไม่เคยให้เงินเมียใช้เลยสักบาทซ้ำเมื่อเมียขายขนมก็ยังเอาขนมไปกินและเอาไปฝากคนอื่นด้วยโดยไม่คิดว่าเมียอาจจะขาดทุนได้มีเพียงสะอางน้องสาวของสะอิ่งเท่านั้นที่เริ่มสงสัยว่าทำไมพี่สาวถึงต้องตื่นแต่ดึกเพื่อมาทำขนมแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากถามและเมื่อเห็นว่าพี่สาวทำงานหนักเกินไปสะอางก็เลยออกปากขอสามีว่าจะมาช่วยพี่สาวทำขนมและจะเดินขายขนมกับพี่สาวด้วยนายนาฏเอ่ยท้วงภรรยาเพราะเขาทำงานหาเงินเพียงคนเดียวสะอางกับลูกทั้งสองก็พอกินพอใช้แล้วเขาไม่อยากให้เธอต้องไปลำบากแต่สะอางก็ยืนยันว่าจะไปช่วยพี่ขายขนมสุดท้ายนายนาฏเลยไม่ได้ขัดใจสะอางยอมให้เธอไปช่วยพี่สาวทำขนมและหาบขนมขายเมื่อสะอิ่งเห็นว่าน้องมาช่วยโดยไม่เอ่ยปากถามถึงสาเหตุเลยว่าทำไมต้องมาลำบากทำขนมขายอย่างนี้สุดท้ายสะอิ่งก็เลยเล่าให้น้องฟังว่าสามีไม่เคยให้เงินนางใช้เลยนางเลยต้องมาทำมาหากินเองพอสะอางได้ฟังก็ยิ่งสงสารพี่สาวคิดหาทางช่วยพี่สาวอีกแรงด้วยการเตรียมหาบขนมมาเพิ่มอีกสองพี่น้องเลยขายขนมมากกว่าเดิมและได้เงินเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันนายเติมก็เริ่มไปติดใจแม่ค้าในตลาดเพราะแม่ค้าหน้าชะแล่มคนนั้นอายุยังน้อยและยังสาวกว่าสะอิ่งแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเรื่องเลิกกับสะอิ่งได้อย่างไรเพราะตอนนี้คนที่รู้จักเขาต่างพากันพูดถึงเขาอย่างชื่นชมทุกคนและแล้วโอกาสของนายเติมก็มาถึงเมื่อมีพ่อม่ายคนหนึ่งมาติดพันสะอิ่งเขาเป็นลูกค้าประจำของสะอิ่งคอยซื้อขนมของเธอครั้งละมากๆนายเติมอาศัยเรื่องนี้หาเรื่องทะเลาะกับสะอิ่งและบอกว่าเธอจะมีชู้ทั้งสองทะเลาะกันใหญ่โตจนชาวบ้านได้ยินต่างพากันพูดว่าสะอิ่งมีชู้ผัวถึงได้ขอเลิกราแล้วหลังจากนั้นไม่นานนายเติมก็เลิกรากับสะอิ่งไปโดยทิ้งให้สะอิ่งเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนตามลำพังแต่สะอิ่งก็สู้ไม่ถอยยังคงทำขนมขายและรับจ้างเป็นแม่ครัวขนมหวานตามงานบุญงานบวชต่างๆงานไหนไม่ได้จ้างสะอิ่งก็ไปช่วยด้วยใจงานไหนเจ้าของงานมีเงินมีน้ำใจก็จะให้เงินมาเป็นค่าตอบแทนต่อมานายเติมก็อยู่กินกับแม่ค้าหน้าชะแล่มคนนั้นยังออกหน้าออกตาในขณะที่สะอิ่งก็ไม่ได้แต่งงานใหม่เธอยังคงเลี้ยงดูลูกทั้งสองต่อไปอย่างดีทำให้ชาวบ้านเริ่มมองนายเติมกันใหม่แล้วว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนซะเองถึงได้ทิ้งลูกทิ้งเมียไปมีเมียใหม่เช่นนั้นส่วนสะอิ่งก็ยิ่งมุมานะทำงานหนักขึ้นเพราะลูกชายของเธอโตขึ้นและเข้าเรียนทำให้ต้องใช้เงินมากขึ้นกว่าเดิมการโหมงานหนักของสะอิ่งจึงทำให้เธอล้มเจ็บในที่สุดสะอิ่งนอนป่วยสมลุกไม่ขึ้นอยู่หลายวันเธอไม่ถ่ายหนักถ่ายเบาและพอเข้าวันที่4เธอก็นอนหลับนิ่งไปทุกคนพากันตกใจเป็นอย่างมากกลัวว่าเธอจะตายต่างพากันมาเฝ้ารุมล้อมรอบตัวลูกชายทั้งสองของเธอก็ร้องไห้ระงม
กลัวว่าแม่จะตายด้วยสะอาดก็รีบเดินทางมาดูใจน้องส่วนสะอางนั้นก็คอยอยู่ใกล้ๆไม่ห่างผู้ใหญ่หลายคนบอกให้เริ่มทำใจเพราะสะอิ่งนอนนิ่งเหมือนคนหมดลมไปแล้วญาติจึงต่างพากันร้องไห้ในขณะนั้นเองสะอิ่งที่ทุกคนเห็นว่าเธอนอนนิ่งไม่ไหวติงจนเหมือนตายไปแล้วนั้นกลับพบว่าตนเองกำลังเดินหลงทางอยู่ท่ามกลางความมืดมิดเธอจำได้ว่าเธอเดินไปดูลิเกที่วัดแห่งหนึ่งจากนั้นก็จะเดินกลับบ้านทว่ารอบตัวของเธอกลับมืดสนิทไปหมดมองไม่เห็นอะไรเลยทำให้เธอเดินหลงทางสะอิ่งร้องไห้กลัวว่าจะกลับบ้านไม่ถูกกลัวจะไม่ได้เจอหน้าลูกอีกครั้งเธอได้แต่เดินไปข้างหน้าแม้จะมองไม่เห็นอะไรเลยก็ตามหวังเพียงแค่ได้กลับไปที่บ้านและไปพบหน้าลูกชายทั้งสองคนน้ำตาแห่งความกลัวเริ่มไหลออกมาจากสองตาและในตอนนั้นเองจู่ๆเธอก็มองเห็นแสงสีทองเรื่อเรืองที่ริมเส้นขอบฟ้าสะอิ่งดีใจมากคิดว่านั่นคือแสงของพระอาทิตย์และคิดว่าหากเดินมุ่งไปทางนั้นก็จะเป็นทางกลับบ้านของเธอเพราะบ้านของเธออยู่ทางทิศตะวันออกของวัดสะอิ่งรีบเดินแกมวิ่งตรงไปหาแสงสีทองนั้นทว่าเมื่อเข้าไปใกล้ๆเธอกลับพบว่าแสงสีทองนั้นไม่ใช่แสงอาทิตย์แต่กลับเป็นแสงสีทองของผ้าจีวรที่มีพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังยืนอยู่พอเห็นพระสงฆ์สะอิ่งก็ดีใจมากรีบนั่งลงและยกมือขึ้นไหว้ทันทีเมื่อพระสงฆ์เห็นเข้าก็ตกใจมากจึงได้เอ่ยถามนี่โยมมาจากไหนและกำลังจะไปไหนฉันจะกลับบ้านจ้าแต่กลับไม่ถูกพอเห็นแสงสีเหลืองๆก็คิดว่าเป็นพระอาทิตย์เลยรีบเดินมาเพราะบ้านของฉันอยู่ทางทิศตะวันออกของวัดจ้าโยมไม่รู้ตัวหรอกหรือว่าโยมตายแล้วนี่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างโลกกับความตายพอพระสงฆ์พูดเช่นนั้นสะอิ่งก็ร้องไห้โฮออกมาทันทีฉันยังตายไม่ได้นะท่านลูกฉันยังเล็กอยู่เลยเพิ่งเข้าโรงเรียนด้วยถ้าฉันตายลูกฉันจะอยู่กับใครล่ะฉันอยากเลี้ยงลูกให้โตก่อนแล้วถ้าเขาโตพอจนรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกาได้ฉันจะตายก็ไม่เสียดายแล้วสะอิ่งพูดไปก็ร้องไห้ไปพระสงฆ์รูปนั้นมองสะอิ่งด้วยสายตาเมตตาก่อนจะเอ่ยขึ้นเอาล่ะถ้าอย่างนั้นโยมก็เดินกลับไปทางทิศนี้นะเดินตรงไปอย่างเดียวอย่าหันเหไปทางไหนหรือพูดคุยกับใครกลับบ้านไปเลี้ยงลูกให้โตนะแล้วถ้าลูกโยมบวชเมื่อไหร่นั่นแหละคือวันถึงคาดของโยมฉันขอบพระคุณเจ้าค่ะสะอิ่งดีใจมากยิ้มออกมาทั้งน้ำตาพร้อมกับก้มลงกราบพระสงฆ์จากนั้นพระสงฆ์ก็หายวับไปกับตาเธอจึงรีบลุกขึ้นยืนและเดินตรงไปตามทางที่พระรูปนั้นบอกทันทีจนกระทั่งพบกับแสงสว่างที่เจิดจ้าจนแสบตาต้องกระพริบตาหลายครั้งก่อนจะลืมตาขึ้นมาได้และเมื่อลืมตาขึ้นสะอิ่งก็เห็นว่าลูกชายทั้งสองและญาติพี่น้องทุกคนกำลังยืนรายล้อมอยู่รอบตัวเธอที่นอนอยู่บนเตียงในบ้านทุกคนต่างเข้ามากอดด้วยความดีใจที่เห็นว่าเธอฟื้นขึ้นมาแล้วไม่ได้ตายอย่างที่ทุกคนคิดสะอิ่งนอนพักอยู่หลายวันและได้เล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังพอกลับมาแข็งแรงดีเธอก็กลับมาขายขนมเหมือนเดิมเลี้ยงดูลูกชายจนพวกเขาเรียนจบและครบอายุบวชเมื่อสะอิ่งเอ่ยปากถามลูกชายทั้งสองว่าจะบวชให้แม่เมื่อไหร่ทั้งสองก็พากันบ่ายเบี่ยงไม่มีใครพูดถึงเรื่องบวชกับเธอเลยสะอิ่งไม่รู้ตัวว่าตอนที่เธอเล่าเรื่องหลังความตายให้ญาติพี่น้องฟังนั้นลูกชายทั้งสองของเธอก็แอบฟังอยู่สองคนพี่น้องแม้จะยังเด็กแต่ก็ให้สัญญากันและกันว่าจะไม่ยอมบวชเด็ดขาดเพราะกลัวว่าแม่จะตายและก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองพี่น้องยึดถือกันมาตลอดทั้งสองต่างช่วยกันดูแลแม่จนกระทั่งแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วก็ยังดูแลสะอิ่งผู้เป็นแม่อย่างดีตรงข้ามกับนายเติมผู้เป็นพ่อที่ทิ้งทั้งสองไปตั้งแต่ยังเด็ก
แม้จะเจอหน้ากันแต่ทั้งสองก็ไม่ได้พูดคุยกับคนเป็นพ่อมากนักทั้งนายเติมเองก็ยังต้องมาคอยพยาบาลเมียใหม่ของเขาที่ตอนนี้กลายเป็นคนป่วยกระเสอบกระแสะผิดกับสะอิ่งที่แม้จะแก่ตัวแล้วแต่ก็ยังคงแข็งแรงเพราะได้ลูกหลานดูแลเป็นอย่างดีเมื่อเวลาผ่านไปสะอิ่งในวัย80กว่าก็เริ่มป่วยตามสังขารที่ร่วงโรยและเมื่อป่วยหนักเข้านางก็ได้เอ่ยทวงถามถึงเรื่องบวชกับลูกชายทั้งสองอีกครั้งเมื่อลูกชาย2 คนเห็นอาการของแม่แล้วก็กลัวว่าแม่จะไม่ได้เห็นผ้าเหลืองของพวกเขาทั้ง2 คนจึงยอมบวชพระเพื่ออุทิศบุญให้กับผู้เป็นแม่สะอิ่งปราบปลื้มใจมากที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายทั้ง2 คนแม้เขาจะเลยวัยบวชพระมานานหลายปีแล้วก็ตามหลังจากนั้นเมื่อลูกชายทั้ง2ของสะอิ่งบวชได้ครบ1 พรรษาและลาสิกขาบทออกมาไม่นานสะอิ่งก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางความรักของพี่น้องและลูกหลานเธอจากไปพร้อมกับความปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นแสงสีทองของพระเหลืองจากบุตรชายทั้ง2 คน